ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสตังค์นะครับพี่เปรมครับพี่เปรมวรุษครับผมจริงๆเราสองคนน่าจะเจอกันก็บ่อยนะใช่ครับไหมบ่อยเพราะว่าเตะบอลด้วยกันแล้วก็มีโอกาสได้เจอสตางค์ครั้งแรกน่าจะตอนคอนเสิร์ตพี่บุญอ๋อใช่ใช่ครั้งแรใช่กเลยตอนนั้นเป็นเกสใช่ตั้งแต่ปีที่แล้วพี่ก็ไปเป็นเกสเหมือนกันใช่ใช่จำได้มีแล้วโอกาสเจอสตางค์ครั้งแรกแล้วหลังจากนั้นก็ LL แล้วก็เตะบอลใช่ไหมใช่ครับใช่อีเวนต์หลักๆตอนนี้เตะบอลแต่ว่าตอนนี้เข่าพี่เปรมเนี่ยเจ็บเข่าโดนสั่งครับใช่จริงๆเมื่อวานไปเตะบอลมาใช่ไหมใช่ครับเมื่อคืนตอนนี้ถ้าแบบมีเวลาว่างก็แบบอยากดูแลร่างกายใช่ดีเดี๋ยวพี่ไปจอยด้วยได้ครับแต่เดี๋ยวว่ารีบหายรีบหาย ขอหาย รีบหาย ก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวมาเล่นด้วยกันครับ โอเคขอหายกันแล้วกัน จริงๆ แบบตังดูเป็นเด็กน่ารักมากนะ ขอบคุณครับ แล้วแบบพี่เจอแบบพี่ๆหลายๆคนเนี้ยเขาก็จะแบบบอกน้องตังอยากเป็นน้องเลยอยากเป็นพี่ อะไรก็ได้ อะไรก็ได้เหรอ ผมเห็นพี่ครั้งแรกนะผมนึกว่าวินนี่มีพี่ชาย อันนี้ผมพูดจริงๆนะแบบเจอครั้งแรกอ่ะ เข้าใจ เพราะแบบเนี่ยผมนั่งคุยกับพี่อยู่อ่ะคือแบบ เหมือนวินนี่ใช่ไหม ตาใช่คาแรคเตอร์การพูดทรงผมเนี้ยแบบ เข้าใจเข้าใจ คล้ายมาก พี่เห็นวินนี่ครั้งแรก พี่ก็เหมือนแบบพี่ส่องกระจกเหมือนกัน ใช่ไหม วินนี่อ่ะ ทรงหน้าคล้ายกัน คือถ้า ใช่ พูดเป็น ใช่ พี่น้องก็พี่ก็ว่าเป็นพี่น้อง ผมว่าถ้าคาแรคเตอร์ข้างนอกอย่างสมมติวินนี่เขาแบบจะติดบ้านเนี่ยผมว่าพี่เปรมน่าจะเป็นคนที่ติดบ้านปะ ใช่ครับติดบ้าน ใช่ไหมครับ เลี้ยงแมวได้แหละ อ๋อ แบบก็เลยต้องอยู่กับแมว วินนี่ก็เลี้ยงหมาโอเค ก็ติด จบเข้าใจแล้ว ใช่ อยู่บ้าน ได้ข่าวว่าปิดกล้องไปแล้วใช่ไหมครับ That Summer ใช่ครับก็หายเหนื่อยแล้ว หายเหนื่อยแล้ว ใช่ใช่ทีเซอร์เพิ่งปล่อยไปเมื่อวันที่ 1 แล้วของพี่ ของพี่ มีแววนี่ นี่พรุ่งนี้ปิดกล้อง แต่ว่าออนไปแล้ว ออนไปแล้วแต่ว่าพรุ่งนี้ปิดกล้อง อืม จริง ๆ เรื่อง Revamp the Day Story เนี่ยถ่ายมาตั้งแต่ต้นเดือนมีนาแล้ว โห ตอนนี้เดือนเข้าเดือน9กันยาของผม24 คิว แต่ว่า 3 เดือนแล้วจบ อื ใช่ มพี่ชอบแบบอัดทีเดียวแล้วจบดีกว่า อืม อย่างตัวเนี้ยคือด้วยความที่มันนานอย่างที่ตังบอกอะ มันหลายปัจจัย ถ้าพูดถึงในแง่ของการแสดงเนี้ยบางทีเราพักไปนานเงี้ยมัน ใช่ไหม เอาจริงพูดตามตรงว่ามันลืม อืม มันลืมคาแรคเตอร์มันลืมภาพของซีรีส์เรื่องนี้ไปอะบางคิวที่พี่ ใช่ใช่ พี่ ผม พูด เข้า ตร ใจ งพี่ นะ ก็ต้องไปคุยกับผู้กำกับ แล้วคุยกับคอนติเนียว่าเอ้ยเป็นยังไงก่อนหน้านี้อะไรอย่างเงี้ย อืม ใช่ส่วนตัวพี่อ่ะพี่อยากอัดแบบสตาร์ให้มันจบทีเดียว ผมก็ชอบแบบนี้เหมือนกันนะ อืม หมายถึงว่าถึงแม้มันอาจจะเหนื่อยกว่าแบบทั่วไปหน่อยแต่รู้สึกว่าถ้ามันจบแล้วแบบเราโล่งไงแล้วก็รู้สึกว่าในช่วงที่เราทำงานเนี้ยมันคาแรคเตอร์มันเหมือนซึมซับเข้าไปทุกวันอ่ะแล้วรู้สึกว่าเราจะเป็นตัวละครได้ดีขึ้น แต่ว่าก็อยู่ที่ มันหลายปัจจัยเนาะ หลายปัจจัย ใช่ครับ องค์ประกอบมันเยอะบางอย่าง เราก็ มัน มีหน้าที่แค่ว่าทำหน้าที่เราให้ดีที่สุดใช่เตรียมตัวให้พร้อมที่สุดแค่นั้น ใช่ในฐานะที่พี่ขึ้นมาคุยอะไรจริงๆจังกับตัง ผมเหมือนกันปกติผมก็ไม่ได้คุยอะไรอย่างนี้จริงๆ เจออยู่สนามบอลคุยกันอะไรเอ้ยวันนี้น้องอยู่ทีมใคร แล้วปกติไม่ได้อยู่ทีมเดียวกันด้วยนะ ส่วนใหญ่ก็เจอแค่ว่าน้องเป็นไงบ้างใช่ไหม ครับ ไม่มีโอกาสได้คุยแบบจริงๆจังๆเลยสักที แต่พี่ตีกอล์ฟนี่ใช่ไหม ใช่พี่ตีกอล์ฟ ใช่ ค เห็ รั น บ มาร์คบอกว่าพี่ตีกอล์ฟเก่งมากเลย ก็ไม่ได้เก่งนะแต่ว่าชอบเป็นคนที่ชอบตีกอล์ฟอาจจะตีตั้งแต่เด็กแล้วก็พอเลิกมาแล้วกลับมาตีเหมือนเป็นกีฬาอดิเรกของพี่มากกว่า ถ้าตังสนใจตังบอกพี่ได้นะ ได้ครับได้ถ้าสนใจเดี๋ยวผม เพื่อ ได้เลย รวมตี้กันแล้วก็ พี่ถาครับปีหน้าสแตนลิมปิกขอกีฬา พี่เปรมเริ่มทำงานในวงการมากี่ปีแล้วเป็นนักแสดงมา โอ้น่าจะเข้าปีที่ 7 แล้วครับผมใช่แล้วตังอะเริ่ม ประมาณ5ปีนี้น่าจะเข้าปีที่ จริงเหรอ 6ใช่ แส ค ด รั ง บ ว่าตังก็แบบโชคโชนประสบการณ์เหมือนกันนะเนี่ย ไม่ครับพี่ต้องบอกก่อนปกติผมตั้งแต่เด็กๆเลยครับเป็นคนขี้อายแบบขี้อายมาก อ่า แม่จะชอบแบบให้ถ่ายรูปตอนเด็กๆเนี้ยผมจะวิ่งหนีกล้องเลยแล้วก็แบบ อืม ถ้าแม่ถ่ายเนี่ยก็จะจังนอยจะโกรธเนี่ยเพราะแบบว่าเราขี้อายไม่อยาก อืม ไม่อยาก อืม ไม่อยากให้ใครมาถ่ายรูปเราอะไรเงี้ย เข้าใจ ใช่แล้วก็เป็นนิสัยอย่างนี้มาแบบจนถึงม .4 ม .5 ม .6 เลย อะไรที่ทำให้ตัง นี่แหละมัน เปลี่ คื ยน อ แปลงมาจากอินโทรเวิร์ดมาเป็นตังในตอนนี้ น่าจะเปลี่ยนหนักเลยใช่ไหม คือตอนนั้นผมอยู่ม .6 ครับแล้วก็มันมีรายการ Thailand School Star พอดี เราปิดตัวเองมาทั้งชีวิตอะแล้วก็รู้สึกว่าอยากลองทำอะไรใหม่ในชีวิตบ้าง เราเกิดมาเรายังไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลย เราอยากลองดูสักครั้งหนึ่งใช่ครับ แล้วตอนนั้นเราไปแค่ถือไม้เปล่าเลยไหมตอนประกวดแบบมีกี ถือ ตาร์ไหม ถือไม่เปล่าเลยร้อง แล้ว เล เขิ ย นไหม เขินมาก เพราะเราอ่ะเป็นคนที่อย่างที่บอกเราเป็นคนอายมากๆใช่ไหมตอน ใช่ นั้น แต่ว่าโชคดีนะตอนนั้นความมืดของฮอมันช่วย ไม่เห็นใครเลย มืดตึ๊บ ผมเนิร์ดมากตอนมปลายอ่ะ ผมเรียนสายวิทย์คณิตครับ มาประกวดแล้วก็แบบจะเปลี่ยนสายไปเลยอย่างเงี้ยแม่ก็ตกใจเหมือนกัน รู้สึกว่าชอบฝั่งนี้มากกว่า ถ้าจะต้องอยู่กับมันไปตลอดชีวิตนะ ใช่ ก็ดีที่ว่า
ที่บ้านก็แบบเข้าใจแล้วก็สนับสนุน Support ใช่ก็กลายเป็นโชคดีของเราอุ๊ยออฟจุมพลออฟจุมพล คุยกันต่อเลยดูเนี่ยคือแบบโอ้โหตั้งใจกันคุย สวัสดีครับ ดีท็อกสุดวันนี้ อุ๊ยวันนั้นเขาก็อยู่ด้วยนะ Thailand School Star นะ เหรอครับน้องตังเป็นไงบ้างครับ น้องสตังค์อะครับ โดดเด่นครับ โดดเด่นพูดเก่ง ณวันนั้นนะวันนั้น วันนั้นโดดเด่นเลย คือเขาเหมือนแบบว่าถ้าพูดถึงเสียงใครพุ่งที่สุดเสียงฟอร์ดครับ อ้าวเดี๋ยวนะ ถูกฟอร์ดวันนั้นผมยังร้องไม่ตรงคีย์อยู่เลยฮุกสุดท้ายอ่ะผมจำได้ จะเตรียมตัวและเตรียมใจถอนตัว เพราะว่ากลัวจะเสียน้ำตา ผมอยากรู้ของพี่เปรมบ้าง เริ่มแรกมันมาจากที่พี่ไปประกวดรู้จักดาวองไหม ดาวองอ๋อ อาจารย์ปิง ที่สถาบันสอนภาษาป่ะฮะ ใช่ภาษาไทยครับ แล้วพี่ไปประกวดพี่ได้ที่หนึ่งมาแล้วคราวนี้เหมือนกับว่าพี่ที่เขาเป็นศิษย์ของอาจารย์เขาทำงานในวงการค่อนข้างเยอะ อืม แล้วเขาก็เลยชวนพี่แบบไปแคสนู่นแคสนี่โดยที่มันมีโปรเจกต์แรกก็คือเป็นบอยแบนด์ อ่ะ พี่เคยเป็นบอยแบนด์มาก่อนนะ เฮ้ย จริงเหรอ จริงๆ ชื่อว่า Goblin the Project อ่ะ อันนั้นคืออันแรกเลยที่ได้ทำเท้าความก่อนคือตอนเด็กอ่ะพี่ตีแต่กอล์ฟส่วนใหญ่เลย ก็คืออาชีพที่พี่จะยึดได้ตอนโตคือนักกีฬากอล์ฟอย่างเดียวเลย แล้วคราวนี้พอเลิกไปปุ๊บ คือมันไม่ได้มีสกิลในเรื่องของวงการบันเทิงติดตัวมาตั้งแต่เด็กเนาะพี่ก็เริ่มจากศูนย์อะตอนแรกเลยเข้ามา พี่ก็ลองทำตามเขาลองเต้นลองร้องดูแล้วพี่บอกเลยพี่เป็นคนที่แบบเรื่องร้องเรื่องเต้นนี่พี่แย่มากๆ จริงเหรอแต่ว่า จง ผมดูในคอนเสิร์ตอ่ะ พี่แย่มากตังค์นี่พี่อยู่มา7 ปีแล้วไง มันเลยแบบพอที่จะแบบ อ๋อคือถ้าย้อนไปนะ โเค ตอนนั้น ได้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่คือพี่เป็นคนที่แบบถ้าสมมติร้องเต้นเนี่ยพี่ต้องทำอะไรเยอะกว่าคนอื่นเขาเพราะสกิลพี่น้อยมากสกิลการเรียนรู้น้อยมากๆในเรื่ แล้ว ของ แล้ว พกนี้ แล้วตอนนั้นก็แต่สุดท้ายก็คือเดบิวต์ออกมาถูกไหมครับ เดบิวต์ออกมาครับผมยังหาจุดที่อยู่ๆเรามาเป็นนักแสดงตอนไหนยังไม่เจอเลย งงๆใช่ไหมครับ งงมากเพราะว่าเริ่มแรกมันคือมาจากอยากลองทำแบบตั้งอะแบบอยากลองดูแบบไม่รู้แหละอยากลองทำไปก่อน แล้วคราวนี้พอทำไปเรื่อยๆการทำงานหรืออะไรมันทำให้เรามีวินัย และตัวงานตรงเนี้ยเราเลี้ยงดูตัวเองได้ มันทำไป ครับ ทำมาจนรู้สึกว่าอ๋อนี่แหละอาชีพเรานี่แหละความรับผิดชอบของเราที่เราต้องทำอะไรอย่างเงี้ย แต่ผมว่ามันคือเรื่องของทามมิ่งแหละ พี่ว่าทำ จังหวะและโอกาสในชีวิตนะครับ ใช่ครับทามมิ่ง ใช่ มากๆเลย แล้วก็พี่เบมก็อยู่กับพี่บุตรมาตั้งแต่ ใช่ฮะอยู่กับพี่บุญมาตั้งแต่7 ปีที่แล้ว ไม่เล่าถึงพี่บุญหน่อยสิ เพราะว่าผมอ่ะเคยไปเป็นแขกรับเชิญนะครับของพี่ ครับ บุญแล้วผมรู้สึกว่าพี่บุญเป็นคนแบบ energy ดีมากๆแล้วก็เป็น ล้น คน ฮะ ใช่แล้วก็ วันนี้ เป็นคนแบบเป็นคนน่ารักมากๆอ่ะ ใช่ คือ nice ตอนนั้นอ่ะในมุมของผมนะที่ผมมองพี่บุญนะผมรู้สึกว่าอุ๊ยพี่เขาแบบคือพี่เขาดังมากอ่ะแล้วก็ผมก็แบบเด็กตัวเล็กๆอ่ะแต่ว่าพี่เขาก็แบบทำกับทุกคนเหมือนกันหมดเลยอ่ะซึ่งผมแบบประทับใจพี่บุญมาก พี่บุญเป็นอย่างนั้นตั้งแต่แรกเลยครับเขาจะ treat ทุกคนเท่ากัน คือเขาจะเฟรนลี่กับทุกคนมาก แล้วพี่เปรมทำงานกับพี่บุญเป็นไงบ้าง ๆโอ้ทำงานด้วยกันมานานมาก มันรู้จุดอะไรหลายๆอย่างกัน แค่มองตาก็จะรู้แล้วพี่บุญก็จะไปจัดการ อืม พี่บุญมองตาพี่ก็โอเครู้แล้วว่าพี่บุญต้องการอะไรก็จบคือมันเหมือนมันซิงก์กันค่อนข้างที่จะเยอะมากๆแล้ว แล้วอยู่ด้วยกันมากี่ปีแล้วครับ 7 ปีครับผม 7 ปี 7 ปีเลย อยากรู้ว่าแบบในพาร์ทของความสัมพันธ์ของคู่อย่างเงี้ยครับของพาร์ทเนอร์อย่างเงี้ยครับมันเติบโตยังไงบ้างครับ พี่โชคดีมากที่พี่ได้พี่บุญ พี่บุญ เป็นพาร์ทเนอร์เอาพูดจริงเลยเพราะว่าเขาไม่เห็นแก่ตัวเขาให้เกียรติ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่พี่ประทับใจก็คือเรื่องเกี่ยวกับการเล่นเลิฟซีน อ่ะ หรืออะไรเงี้ยคือการให้เกียรติกันมากๆจะไม่มีการแบบว่าแบบไม่ใช่คำว่านอกบทอ่ะแต่จะมีการแบบ เข้า พูด ใจ คุยกันมาก่อน คุยกันก่อน เราจะไปประมาณ เล่น ไหน ตามที่เราคุย ใช่ใช่ อืม ซึ่งแบบถือว่าเป็นพาร์ทเนอร์ที่แบบ the น่ารัก best มาก ที่สุดสำหรับ อืม พี่แล้วตั้งแต่ทำงานมา คุณ ผมหนาว นายท่านชอบคุณปันมากเลยสินะครับ คือผมจะขอตัวกลับบ้านก่อนอะยังไงผมจะรีบกลับมาแน่นอน อันนี้เรื่องของพี่บุญ ครับ อยากรู้เรื่องของวินนี่บ้างว่าเป็น ผม ไง ผมกำลังจะพูดเลยคือวินนี่เป็นเหมือนกัน สมมุติถ้าผมบอกเขาว่าผมอยากได้อย่างเงี้ยเขาก็จะเอาเลยเพื่อนสบายกูยังไงก็ได้อย่างเช่น ผมยกตัวอย่างแล้วกันเรื่องการเลือกเพลงอย่างเงี้ยครับ ในแทบจะทุกๆงานเลยตั้งแต่ทำคู่กันมา 2-3 ปีเนี่ยครับเขาเป็นคนที่ไว้ใจผมมากในเรื่องนี้ครับแบบผมแบบเพลงนี้โอเคไหมโอเคแล้วก็แบบมันมีแบบคำที่เขาเคยพูดกับผมรู้สึกว่าผมดีใจนะเขาบอกว่า
ถ้าเป็นเรื่องเพลงหรือว่าเรื่องอะไรก็ตามที่เขาบางทีเขาอาจจะยังไม่เห็นไม่สะดวกมาเลือกด้วยอย่างเงี้ยถ้าเขาบอกว่าถ้าผมอยู่หน้างานตรงนั้นที่เลือกได้อะเลือกเลยเพราะเขาไว้ใจผมแล้วเขาก็บอกว่าสิ่งที่ผมเลือกจะดีที่สุดสำหรับเรา2 คนอยู่แล้วโหผมดีใจมากตอนนั้นในเรื่องของการทำงานมาแล้วกันมันเหมือนกันนะครับคือคน2 คนอยู่ด้วยกันตลอดนะมันก็จะมีเรื่องกระทบกระทั่งกันบ้าง คือตอนเด็กๆทั้งคู่ก็จะมีความแบบอยากได้อันนี้เราก็อยากได้อันนี้ ความเห็นไม่ตรงกัน ใช่ความเห็นไม่ตรงกัน แล้วก็แบบเป็นคนปากแข็งใช่ ไม่ค่อยพูด มีอะไรแล้วไม่ค่อยพูดกัน สิ่งนี้ผมรู้สึกว่าถ้าเรามีพาร์ทเนอร์เนาะคือเราต้องอยู่ด้วยกันไปตลอดเนี้ยรู้สึกว่าเราแชร์กันดีกว่าแล้วพอเราได้แชร์แล้วก็แบบได้ปรับ mindset กันจริงๆรู้สึกว่ามันมีความสุขในการทำงานขึ้นเยอะมากๆ แล้ว มัน จุดที่ตังไปคุยกับวินนี่แบบเปิดใจมันคืออะไรที่ทำให้เราเดินเข้าไปหรือ คือผมรู้สึกว่า คุยกัน มวลการทำงานบางทีมันรู้สึกว่าเมื่อก่อนมันเคยสดใสกว่านี้ใช่แล้วผมรู้สึกว่าการที่เรามาทำงานผมอยากทำงานด้วยความสุขในทุกวันแหละครับพี่แล้วก็รู้สึกว่าถ้าเราปล่อยไปอย่างเงี้ยมันไม่ได้มีอะไรที่ดีขึ้นเลย แล้วก็ผมก็เลยเดินเข้าไปคุยกับเขาเลย เขาตกใจไหมวินนี่ตกใจ ตกใจตอนแรกเข้าไปก็ไม่ได้ง่ายนะเพราะว่าด้วยความที่คน2 คนไม่เคยคุยแบบ deep talk ขนาดนี้มาก่อนครับใช่แต่ว่าพอได้คุยแล้วอะไรทุกอย่างมันเคลียร์แบบโหผมแบบดีใจมากที่แบบตัดสินใจที่จะทำแบบนั้นไปเพราะว่าหลังจากนั้นผมรู้สึกว่าผมทำงานกับเขาแล้วแบบโหทุกอย่างมันง่ายมันโฟล์ มันปลดล็อกกัน มันปลดล็อกกัน ใช่ไหม ใช่ครับแล้วก็ทุกๆวันเนี้ยคุยกันเยอะขึ้นมากๆมีอะไรก็แชร์เขาวินนี่ชอบนาฬิกาชอบรถเนี้ยก็จะส่งมาอะไรเงี้ยใช่ ส่งกันให้ดู ใช่แบบว่าง ซึ่งดี เวลาว่างเนี้ยก็จะแบบนัดกันบ้างมีอย่างล่าสุดเคยไปผมยังไม่เคยเจอน้องหมาเขาก็พาไปกันไปเดินเล่นกันที่สวนอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์มันก็ขยับเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยแล้วมันทำให้เราแบบแฮปปี้มากกับการทำงาน เล่นกับวินนี่มากี่เรื่องแล้ว ถ้าเคยร่วมงานกับวินนี่เรื่องแรกคือปลาบนฟ้าตอนนั้น กี่ปีแล้วอะ ปอนภูวินครับโอ้น่าจะมัน4 ปีแล้วครับ อืม แล้วก็มาแล้วแต่ดาว อืม ของจุงดัง แล้วก็มาแฟนผมเป็นประธานนักเรียน 3 ของเจมินายโฟร์ ครับ แต่ว่าเรื่องแฟนผมอันเนี้ยได้มาเป็นพาร์ทเนอร์กันแล้ว แล้วก็มีเรื่อง VR ใช่ครับ แล้วก็นี่มาเนี่ย 5 That ละ Summer แล้วก็โชคดีที่แบบเรื่องแฟนผมเป็นประธานนักเรียนมีคนรู้จักเยอะ ใช่ครับ มันก็แบบเปิดโลกการทำงาน มันคือปีที่เปลี่ยนชีวิตของพวกผมทั้ง 9 คนจริงๆครับ ได้บินไปแฟนมีตที่ต่างประเทศเป็น10 รอบเนี่ยครับแล้วก็แบบได้ทำอะไร ใหม่ๆ แทบจะทุกอย่างเลยครับที่ไม่เคยทำทั้งแบบร้องเพลงเต้นแสดงหรือว่าแบบการเล่นละครเวทีนี่คือทุกอย่างมันแบบ หลายๆศาสตร์ ใช่ ได้ลองทำหมด มันเข้ามาหมดเลย มาถึงเรื่อง That Summer ตั้งแต่ครั้งแรกที่รู้แล้วกันดีใจมาก คือก็คุยกันเลยว่าแบบเราจะทำเรื่องนี้ให้มันเต็มที่ที่สุด คือมันเหมือนเราออินกับเรื่องนี้ครับแบบว่า all in ไปเลย ใช่ครับเรามีอะไรที่เราสามารถทำได้ ครับ ผมจะทำในส่วนของผมให้เต็มที่เขาจะทำในส่วนของเขาให้เต็มที่อย่างเงี้ยครับสุดท้ายที่ทีเซอร์ออกมาโหผมแบบหายเหนื่อยมากๆเพราะผมรู้สึกว่าตั้งแต่ผมถ่ายซีรีส์มาเรื่องนี้เป็นเรื่องที่โหดที่สุด หิ แล้ น ว ที่สุดใช่ไหม เป็นเรื่องที่หินที่สุด24 คิว 22 คิวเนี่ยคือ outdoor ล้วน ล้วน กลางแดด ทะเลกลางแดด ซึ่งแบบโหยมพูดจริงๆครับว่ายม พี่เข้าใจ ยมมาก ยมมากๆการถ่ายซีรีส์ outdoor และกลางแดดเนี่ย ๆ ใช่ครับ ประเด็นคือมันไม่ใช่แค่แดดครับมันมีทรายด้วยครับ ฝุ่นเนี้ เน ย อะนะ ใช่ครับมันเหนียวตัวมากๆ คือแบบเราอยากอาบน้ำมาก แต่ว่าไม่ได้ เพราะว่าเปลี่ยนซีนนี้ปุ๊บเปลี่ยนเสื้อผ้าลงมาเล่นต่อ ใช่ ซึ่งรู้สึกว่าเรื่องนี้มันให้ความเป็นโปรเฟชชั่นอลกับเราเยอะมากๆ คือเหมือนเรื่องเนี้ยปัจจัยหลาย ๆ อย่างมันเยอะมากครับ มันทั้งแดดนะครับอย่างอันเนี้ยแดดออกก็จริง แต่แดดยังไม่สวย รอหน่อย รอแป๊บหนึ่งใช่ พอมาปุ๊บเทคนี้ต้องได้ ถ้าไม่ได้แสงหมดแล้วอีก แต่มัน ทำให้ มันมากครับ มันมาก แล้วแบบเวลาทำได้มันสะใจมากแบบเฮ้ย เข้าใจ เราแบบเราทำได้อะอะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นอะไรที่ดีมากนะ ถือว่าเราเป็นนักแสดงที่แบบมีพลังงานที่ดีมากๆเกี่ยวกับเรื่องการแสดงนะครับแบบรู้สึกอย่างเงี้ยครับ แล้วของรีแวมล่ะ มีอะไรบ้าง ของรีแวมเหรอ มี 2 พาร์ทหลักๆเขาเรียกบทที่มันแฟนตาซีมาก มันแฟนตาซีอ่ะ ๆมันไกลตัวเนาะในฐานะที่แบบเราเล่นเป็นนักแสดง
อยู่ๆมีแวมไพร์วิ่งเร็ว อยู่มีแวมไพร์มาแบบสมมติหน้าพี่เป็นแผลเอามือเสแผล ปื้ม หาย หาย มีบางอีกตัวหนึ Special ง effect บินเป็นอเมริกาอยู่มาเป็นคนอะไรอย่างเงี้ย อืม การต่อสู้กัน เฮ้ย อะไร ผมยังไม่เคยทำงานอย่างนั้นเป็นยังไงบ้าง เฮ้ยแต่ อะ สนุกมากๆ ซึ่งมันเล่นกับความจินตนาการของนักแสดงเงี้ยคืออย่างแรกพี่ว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อ เชื่อ คือเราต้อง ใช่ เชื่อก่อนว่าแบบ เราอยู่ตรงนั้นเราต้องเชื่อว่ามันมีสิ่งนั้นจริง มันมีแวมไพร์แล้วเราก็อยู่ในโลกของแวมไพร์ที่มีแวมไพร์จริงๆเนี่ยอย่างแรกต้องเชื่อ เราอยู่ในกองอ่ะกว่าเราจะจูนติดที่เราจะเชื่อได้ก็ยากแล้ว กลับมาลืม ๆ อืม เราต้องไปใหม่ แล้วก็พยายาม ครับ จูนให้ติดนี่พี่ว่าความยากมันคือความคอนติเนียของเรื่องอารมณ์ อารมณ์ หรือสตอรี่ที่มันเหนือจินตนาการตรงนั้นพี่ว่าความยาก อืม แล้วอีกอย่างหนึ่งมันเป็นเรื่องของการถ่ายทำแอคชั่นเยอะมี โอ้แอคชั่นใช้เวลานานมาก มีคิวบูคิวอะไร ซึ่งยากมาก ส่วนตัวพี่อ่ะไม่ได้มีเยอะมากในเรื่องของคิวบูคิวแอคชั่นแต่ว่านักแสดงคนอื่นเขาแบบถ่ายแอคชั่นประมาณซีน1-2 ซีนเนี่ยถ่ายประมาณ3-4 ชั่วโมงอะนอกเหนือจากนั้นพี่ว่ามันปกติละเพราะว่าโลเคชั่นเอาจริงสบายมาก อ่าโอ้โหที่ไหนบ้างครับพี่ มีแอร์ไหม แอร์เกือบหมด ของพี่นี่แอร์เกือบหมด โอ้โห 28 คิว แอร์ นี่ เกือบหมด ถ่ายอยู่โรงแรมที่แบบโคตรสบาย อันนี้เหมือนขิงเลยนะเหมือนไม่ได้บอกเลยนะ โคตรสบายแล้วคือแบบ โอ้โหโคตรสบายโคตรลำบาก ตัวรามินอย่างเงี้ยตัวพี่หมุนนะฮะตัวเป็น ครับ พายเป็นเจ้าของโรงแรม อ่า เราก็จะอยู่แต่โรงแรมส่วนใหญ่ เรื่องหน้าอยากเป็นเจ้าของโรงแรมบ้าง แล้วก็เวลาเล่นก็คือ อยู่แต่กับในแอร์อะไรอย่างเงี้ยใช่ อ่า ก็จะอาจจะมีแค่ โอ้ บาง หนาว โล หนาวแย่เลยอ่ะ ก็คือแบบหนาวจนต้องแบบเฮ้ยพี่ลดแอร์ได้ไหมฮะ โอ้โห อะไรอย่างเงี้ยใช่สมมุติ ข ตอ อน ง พั ผ ก ม เบร นี่ ก ของผมนี่ขอพัดลมมือถือสักตัวหนึ่งอะพัดลมจิ๋วอะเรื่องแอคชั่นนะเรื่องนี้ผมก็ได้ลองอันหนึงที่ผมดูตั้งแต่ละเด็กๆ ดูละครตั้งแต่เด็กๆว่าแบบเฮ้ยเขาทำยังไง มันจะมีซีนที่ผมอะจะต้องถือขวดฟาดหัวใช่แล้วผมแบบดูตั้งแต่เด็กเฮ้ยเขาทำได้ไงอะอ๋อเพิ่งรู้ว่าแบบว่ามันคือน้ำตาล ใช่ น้ำตาลหล่อมา น้ำตาลหล่อมา แล้วห้ามจับแรงนะไม่งั้นขวดเบี้ยวเลยนะ ใช่ ต้องเบาๆนะ ใช่ แล้วตีทีนี่แตกเป็นเสียงๆจริง แล้วขวดหนึ่งแพงมากเลยนะ ขวดหนึ่งแบบหลักพันนะครับ ส่วนใหญ่สแตนบายมาแค่แบบ2 ขวด 3 ขวด เราต้องตีให้ได้นะ ก็คือต้องเล่นให้ผ่าน แต่ผมนี่ขวดแรกเลย คือผมก็ไปขอโทษขอโพยพี่เขาไว้ก่อนเลยที่ตอนที่ผมต้องเล่นที่ครับ ผมขอโทษนะครับ แต่ว่าทางภาพไม่ใช่ความสวยงาม แล้วผมก็แบบแต่ผมก็เครียดนะพี่เขาจะเจ็บหรือเปล่า แต่ไม่ได้ว่ะเดี๋ยวไม่ผ่าน โหเปรี้ยงเลย ต็มๆทีเดียวจบ จบ ใช่ไหม นิ่งเลย นิ่งเลย แล้วคาแรคเตอร์อะครับ คาแรคเตอร์สำหรับพี่คือตอน เรื่องนี้ ที่ไปหาเนี่ยไม่ได้ยากเลยเพราะว่าตอนเขียนบทนะฮะ เพราะว่าพี่เป็นมนุษย์ถูกไหมฮะเรื่องนี้ ใช่พี่เป็นมนุษย์แล้วพี่มีโอกาสได้ไปคุยกับคนเขียนบทจริง ๆเขาก็รีเสิร์ชจากนิสัยพี่บางส่วนที่เขาสามารถหยิบไปใช้ในตัวละครได้ พี่ตีกอล์ฟด้วยเหรอครับในเรื่อง อ๋อไม่มี พี่หมายถึงแบบนิสัยอะไรเงี้ย อ๋อ มีจุดไหนที่แบบ เช่น คล้ายคลึงอย่างเช่นแบบเรื่องพี่น้องอะไรเงี้ย อ๋อ ความ มีพี่น้อง ความแบบรักน้องอะไรเงี้ยเขาก็เขียนให้ว่าพี่มีน้องชายนะพี่รักน้องชายมากอยากปกป้อง เป็นพวกแบบมีจุดยืนอะไรเงี้ยมีแรงความกล้าที่แบบฉันอยากจะทำอันนี้ต้องหาเขาก็หยิบจับไปอะไรเงี้ย การหาตัวละครนิสัยของตัวละครก็เลยไม่ยาก อาจจะยากที่แบบการกำกับภาพของพี่นิวมากกว่า ด้วย อืม บทที่มันแบบซับซ้อนหลายไทม์ไลน์อะไรเป็นไงบ้างได้ข่าวว่าเรื่อง ครั นี้ บ รับเป็นเจ้าชายไกลตัวไหมหรือว่าอะไรไหม โพี่ว่าไกลตัวไหมครับ ไกล เสือ ใครบ้างจะเคยเป็นเจ้าชายถูกไหมครับ เข้าใจ เออ เฮ้ย คือตอนรู้ตอนแรกอะตื่นเต้น แล้วก็เครียด อืม เพราะรู้สึกว่าใครจะเคยเป็นเจ้าชาย เราจะทำกันบ้านกับมันยังไง รู้สึกว่าสิ่งที่ทำให้ดีที่สุดก็คือ ไปหาดูซีรีส์หรือว่าหนังอะที่มันเกี่ยวกับเจ้าชาย ไปดูบุคลิกเขาวิธีการพูด การใช้ช่องเสียง เจ้าชายดาวินจะไม่ได้หนักแน่นจนเกินไป อืม จะมีความสดใสมีความน่ารักอยู่ ตอนถ่ายแรกๆอ่ะมันยากมากครับ กว่าเราจะหาช่อง กว่าเราจะ นี้จอ หา ไหม ตรงนั้นเจอ แต่ว่ายังโชคดีครับที่ได้เวิร์กช็อปแล้วก็ได้อ่านบท ครับ ใช่ครับก็พยายามหาผมอ่านบทเรื่องนี้แบบหลายรอบมากๆครับ อืม คิวแรกๆเนาะพี่เบย์มันคือก ว่าจะจูน มัน เจอ มันคือการเรียนรู้นะ เครียดนะเอาจริง การเรียนรู้ แรก ไป เปิดกล้องอย่างเงี้ย มันเป็นการเรียนรู้ให้พร้อมตัวละครเลย อืม ของพี่เปรมครับนอกจากพี่บุญพี่เปรมเรื่องนี้มีใครบ้าง มีน้องบาร์โค้ด บาร์โค้ดเหรอ เป็นไง เป็นคนตลกนะบาร์โค้ดอะ ตลกมาก แล้วเป็นคนจังหวะแปลกมาก แปลก บาร์โค้ดใช่ไหม ผมใช้คำ คิด ว่าแปลก เหมือนกัน เลย ใช่ไหม จริงๆ แปลกนะ แปลก จังหวะ มาก แบบ บาร์โค้ดอะ เฮ้ยมีคนมีจังหวะอย่างนี้ด้วย แต่ว่าไม่ได้ไม่ดีอะไร ไม่ได้ไม่ดีนะ ไม่ได้ไม่ดี ยูนิคมากผม จริง ซึ่งชื่นชมนะคนที่มีคาแรคเตอร์หรือจังหวะแบบเนี้ยตอนอยู่ในกองน้องเขาเป็นคนที่ energy ดีมาก
ครับ เป็นคนที่เล่นคิวบูหรือซีนแอคชั่นนี่ดีมากๆ สมบูรณ์นะ ในมุมมองของพี่คือ ผม น้อง รู้ เขา สึก ตั้ง ว่า ใจ น้องตั้งใจเหมือนกัน น้องตั้งใจนักแสดงที่เข้าด้วย ก็รู้สึกว่าเขา ไปด้ ก็ วย เป็นคนนั้น อืม เหมือนกัน ครับ ใช่เป็นคน สุดยอด ที่แบบ สุด ข ยอด ยันแล้วก็มีวินัยมากครับ มาถึงอัน อืม อันนี่เพิ่ อั ง นนี่ เคยลง กล้าม ค ใหญ่ รั้งแรก นะกล้ามใหญ่นะอัน โอ้โหเอาจริงนะอ่านเป็นซ่อนรูปมาก วันนั้นเปลี่ยนเสื้อถอดเสื้อออกมาโอ้โห ใช่ แล้วเรื่องการแสดงของน้องก็แบบน้องก็ทำกันบ้านมาอย่างดีแบบเรื่องคิวบูคิวแอคชั่นอะไรอย่างเงี้ยน้องก็ทำได้ดี อีกคนนึงคือมาร์คจินี่เพิ่งเคยร่วมงานด้วยกันครั้งแรก พี่มาเขาจะเงียบๆหน่อยไหมฮะใช่ไหม แป๊บแรกเข้าใจว่าเงียบเพราะผมหลังๆเป็นหัวหน้าแก๊งแล้วตอนนี้ โอเค อยู่กองรีแวมนี่มาร์คนี่ถือว่าเป็นหัวหน้าแก๊งแบบเด็กๆหัวหน้าแก๊งว่าโค้ดอันน้องแต้มเนี่ยเขาจะเดิน คุ ด้วย ม กัน อยู่ สี่ ได้ ค ไง น เนี่ยสุดยอดนะ เรื่องการแสดงของมาร์คก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะมาร์คเป็นคนที่มีกลิ่นในการแสดงแบบมากๆอยู่แล้วพี่เคเนี่ยพี่ยกให้เป็นคนที่เล่นแอคชั่นดีที่สุดสำหรับพี่นะในเรื่องนี้คนที่พี่เข้าซีนด้วยแล้วแบบพี่รู้สึกว่าแบบเข้าเล่นคนนี้สนุกที่สุดเลย มาถึงเรื่องของน้องบ้างดัซซัมเมอร์เนี่ย อ่ะพูดถึงพี่ม่อนแล้วกันพี่ม่อนเป็นคนที่แบบทำกันบ้านกับบทมาดีมาก อืม ๆเป็นคนจริงจัง ครับ แล้วก็รู้สึกว่าเราได้เห็นตัวอย่างในการทำงานที่ดีของพี่นักแสดงคนหนึ่งแล้วกันจากตัวพี่ม่อน ได้ข่าวว่าตังเนี่ยยกหูหาพี่น้ำตาลเลย บอกว่าพี่น้ำตาลมาเล่นเรื่องนี้หน่อย ใช่จำได้เลยแบบ นี่ พี่น้ำตาลครับเดี๋ยวผมจะมีซีรีส์ใช่ครับแล้วอยากให้พี่มาเป็นพี่สาวมาเป็นเจ้าหญิงให้ผมได้ไหม อืม ใช่นี่แบบพี่โจกำกับครับอะไรเงี้ยเขาแบบเซเยสเลยซึ่ง เสีย แบบ เย็นเลย ดีใจมากที่แบบพี่น้ำตาลแบบมาเล่นเรื่องนี้ให้เพราะว่าตอนนั้นเขายุ่งมากๆพี่น้ำตาลคือเป็นชื่อแรกและเป็นชื่อเดียวในหัวผมตอนนั้นเลย ที่แบบคิดออกแล้วต้องเป็นคนนี้เท่านั้น ต้องเป็น ถูกไหม คนนี้ รับ เท่านั้นโอ้ยดีใจ ดีใจมาก ข แล้ อบ ว คุณมากนะครับเดี๋ยวมีโอกาสจะบวชให้นะครับ แล้วตอนเล่นแบบมีเกรงกันไหมแบบเอ้ย ไม่เก่งตัวส่วนใหญ่จะเป็นกั้นขำมากกว่า กั้นขำกันมากกว่า ก็พี่น้ำตาลก็แบบหันมามองนะกูเห็นหน้ามึงแล้วกูจะขำอ่ะมึงเหมือนญาติกูอะอะไรอย่างเงี้ยโหแต่ผมยอมรับเลยผมได้เข้าสิงกับพี่น้ำตาล ที่แบบเขาเรื่องลือกันมาว่าพี่น้ำตาล สุดยอด เป็นนักแสดงที่เก่งมากเก่งจริงๆครับผมเห็นกับตาเลยเขาสามารถทำได้เลยว่าแบบน้ำตาไหลข้างนี้นะกล้องอยู่ตรงนี้รับตรงนี้แบบโหแต่ว่าอย่าลอยพูดเยอะแบบชมเยอะแล้วอย่าลอยนะน้ำตาลดูนะดู น้ำตาลไม่มีที่แล้วตอนนี้ หยอก แล้วพี่อยากรู้ว่าดั ครับ ซัมเมอร์เนี่ยเลิฟซีนเยอะไหม เยอะที่สุดตั้งแต่วินนี่สตังค์เคยเล่นด้วยกันมา แล้วก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่ด้วย ในสิ่งที่ไม่เคยทำก็เคยทำ ยังไงอ่ะหมาย เฮ้ ถึ ย งว่าท่าการจูบหรือว่า โหมันยิ่งกว่านั้นหนึ่งครับมันเป็นเรื่องของศิลปะด้วยทางภาพที่พี่โจเขาอยากได้ ครับ ดีไซน์บางอย่างที่เราไม่คิดว่าจะทำอย่างที่หลาย ๆ คนเห็นในทีเซอร์ค ครั รับบ ฉากกินส้มอย่างเงี้ยคนเรากินส้มปอกมันก็กินสิ อืม อันนี้พี่โจคิดหน้ากองเลย คิดหน้าเซตเลย เอาส้มมาวางบนตัว แล้วก็ โอ้โห กิน ไม่ไหวอันนี้ตอนเล่นมันเขินจริงแบบอุ้ยอยู่ส้มมามีคนมากินส้มบนตัวเราแล้วก็มียิ่งกว่านี้ด้วยแต่ว่าเดี๋ยวไปรอดูในซีรีส์ดีกว่าเดี๋ยวจะเป็นสปอยไป ในฐานะที่สตางค์เป็นนักแสดงมีอะไรที่แบบชอบในเรื่องนี้ไหม ผมชอบตั้งแต่พล็อตเรื่องนี้เลย อืม ใช่ผมรู้สึกว่ามันเป็นพล็อตที่ถูกต้องอ่ะ อืม ใช่แล้วก็แบบด้วยพี่โจเป็นคนเขียนเนี้ย ครับ ผมตั้งแต่ผมอ่านครั้งแรกผมรู้สึกแฮปปี้กับมันมาก มันเต็มไปด้วยความอบอุ่น ด้วยภาพที่ออกมาด้วยบทอะไรทุกอย่างมันมีความอบอุ่น ใครทำงานเหนื่อยๆมาอะไรเงี้ยมันสามารถดูแล้วแบบ ฮิวใจ ยิ้มตามฮิวใจ แล้วก็ Feel ประเด็น good คือใช่ฟีลกู๊ดแล้วสนุกด้วย อืม ใช่ครับรู้สึกว่าเรารักซีรีส์เรื่องนี้ในทุกๆอย่างที่มันเป็นเลยครับฝากด้วยนะครับผมซีรีส์ That Summer ผมเจอเจ้าชายบนชายหาดนะครับของพี่เปรม การได้ลองอะไรที่มัน แปลกใหม่ แปลกใหม่แล้วกัน คืออาจจะไม่ได้คือแวมไพร์มันไกลตัวแล้ว ครับ แต่พี่พูดถึงเรื่องคาแรคเตอร์ที่มันโตขึ้นที่ได้แสดงความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ครับ มีมุมหรืออารมณ์ที่ตัวละครมีมิติมากขึ้นอะไรเงี้ย อืม ใช่แล้วก็บวกกับทั้งเรื่องนี้พี่ค่อนข้างที่จะเป็นคนดำเนินเรื่องซะส่วนใหญ่ อืม ใช่ก็จะเล่ามุมมองผ่านตัวละครพี่อะไรเงี้ยก็ได้แบบเรียนรู้วิธีการที่เราจะโฮลซีรีส์เรื่องหนึ่งแบบในมุมมองของตัวละครเราอะไรเงี้ยก็ยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะครับก็หวังว่าทุกคนจะแฮปปี้แล้วก็ได้มาแบบสนุกด้วยกันไปทุกวีคจนจบ วันนี้อยู่กับตัง มันก็ได้ว่าเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ใจกับเพื่อนนะครับ ตอนต้นคลิปเนี่ยเราพูดไปแล้วว่าแบบเข้ามาเป็นนักแสดงอะไรได้ยังไงใช่ไหมคราวนี้พี่อยากรู้ว่าสตางค์เนี่ยมีเป้าหมายไหมมีโกไหมสำหรับการที่สตางค์เป็นนักแสดงเฮ้ยเราอยากไปถึงจุดนี้เราอยากจะเป็นอันนี้ ผมรู้สึกอยากเรียนรู้มันมากขึ้นเรื่อย ครับ ๆด้วยบทที่มันหลากหลายขึ้น อืม บทที่โตขึ้นหรือว่าอะไร ครับ ที่มันชาเลนจ์ขึ้น ผมรู้สึกว่าผมอยากทำในหลาย ๆ บทบาทให้ดี อืม เหมือนว่าชาเลนจ์ตัวเองไปเรื่อยๆอะครับ
คือไม่ เหมือน ได้ อยากเป็นคนที่เก่งขึ้นเรื่อยๆในทุกๆวันนะครับ ทุกๆวัน ของพี่เปรมอะครับ พี่อยากชาเลนจ์ตัวเองในเรื่องของที่ได้ไปลองอะไรแบบใหม่ๆมากขึ้นอย่างเงี้ยบทที่มันมีความซับซ้อนมากขึ้น หรืออะไรทำนองเนี้ยไม่ได้มีโกลเหมือนกันว่าฉันต้องไปได้จุดไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มีอย่างหนึ่งก็คืออยากลองได้รางวัลสักครั้งหนึ่งเกี่ยวกับการแสดงสักครั้งหนึ่งให้รู้สึกว่าคนที่อยู่รอบข้างหรือคนที่เขาเป็นแฟนคลับเราอะ ครับ เขาแค่รู้ว่าเราอะจริงจังแล้วก็ใส่ใจ อืม แล้วก็จริงใจกับสิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้แค่นั้นพอครับโก อืม ฝากน้องด้วยครับ ฝากติดตามผลงานน้องไปเรื่อยๆ ก็เป็นเด็กที่น่ารักมากๆ เจอกันนี่ไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่ ใช่ อันนี้ได้มาคุยกันจริงๆจังก็ได้รู้ว่าน้องมีมุมมองในเรื่องของการแสดงหรือว่าการทำงานเป็นยังไงบ้าง ก็ถือว่าแบบเป็นบุคคลคุณภาพคนหนึ่งในวงการเลยฮะใช่ ครับขอบคุณมากครับ ครับ พี่เปรมก็เป็นพี่ที่น่ารักกับผมมากๆนะ ขอบคุณครับ แล้วก็ผมสัมผัสได้เลยว่าเวลาพี่ทำอะไรพี่ตั้งใจจริงๆ ผมว่าแฟนคลับพี่ไม่เสียใจแน่นอนที่ได้รักพี่ เช่นกันนะครับน้องตังก็ไม่แฟนคลับน้องตังไม่เสียใจเหมือนกันครับ ขอบคุณครับ ครับ ขอบ โอ คุ เค ณครับ ฮะ เจอกันสนามบอลครับ ได้ครับ ได้ เดี๋ยว ครับ พี่รอเขาพี่ รอเขาพี่หายก่อนได้เลย ครับครับน้อง โชคดี ขอบคุณมาก โอ้ยผมไม่ต้องจ่ายทุกพี่แล้ว